สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ทุกคนวันนี้เหมียวเติมใจขอทักทายด้วยความอบอุ่นแบบเต็มพิกัดเลยนะครับเพราะหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้มันโคตรจะจริงใจและเข้าถึงหัวใจของพวกเราหลายๆคนแน่ๆเพื่อนๆเคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีชีวิตมันก็เหมือนกับกราฟหุ้นที่ดิ่งลงเหวแบบไม่ทันตั้งตัวทั้งที่เราก็พยายามจะเข้มแข็งพยายามจะสู้แต่บางทีมันก็ไม่ไหวจริงๆการแกล้งทำเป็นว่าฉันโอเคทั้งที่ข้างในมันพังยับเยินนี่มันเหนื่อยกว่าการยอมรับความจริงซะอีกนะผมนึกถึงคำพูดที่ว่าความอ่อนแอไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่มันคือประตูบานแรกที่เราจะก้าวผ่านไปสู่ความเข้มแข็งที่แท้จริงครับฟังดูเหมือนจะปลอบใจแต่จริงๆแล้วมันคือสัจธรรมเลยนะใครๆก็เคยเจอเรื่องแย่ๆกันทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะอกหักตกงานปัญหาการเงินหรือแม้แต่ความผิดหวังเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาทักทายเราได้เสมอและสิ่งที่สำคัญกว่าการพยายามปฏิเสธความรู้สึกแย่ๆคือการเรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับมันและหาวิธีที่จะฮีลใจตัวเองให้ฟูขึ้นมาได้อีกครั้งวันนี้เหมียวเติมใจเลยอยากชวนเพื่อนๆมาถอดหน้ากากความสตรองลงชั่วคราวแล้วมาสำรวจใจตัวเองกันครับว่าถ้าชีวิตดันติดลบเราจะฮีลใจให้ฟูขึ้นมาได้ยังไงบ้างผมรับรองเลยว่า5 วิธีนี้จะช่วยให้เพื่อนๆมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์และกลับมายิ้มได้อีกครั้งแน่นอนครับเรามาดูกันทีละข้อแบบเจาะลึกไปถึงหัวใจกันเลยนะครับ 1. ยอมรับความรู้สึกตัวเองอย่างอ่อนโยนข้อแรกนี่สำคัญที่สุดเลยครับยอมรับความรู้สึกตัวเองไม่ว่ามันจะเป็นความเศร้าความโกรธความผิดหวังหรือความอิจฉาทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันคือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ครับการที่เราพยายามจะกดมันไว้ซ่อนมันไว้หรือแกล้งทำเป็นไม่รู้สึกอะไรเลยมันเหมือนกับการที่เราเอาฝ่ามือไปบังพระอาทิตย์ยังไงซะมันก็ส่องแสงทะลุออกมาได้อยู่ดีแถมยังเหนื่อยเปล่าๆด้วยผมนึกถึงเรื่องราวของน้องเจนครับน้องเจนเป็นนักศึกษาที่เรียนเก่งมากได้ทุนไปเรียนต่างประเทศพอเรียนจบกลับมาทุกคนคาดหวังว่าเธอจะต้องได้งานดีๆเงินเดือนสูงแต่กลายเป็นว่าน้องเจนหางานยากมากหลายครั้งที่ไปสัมภาษณ์แล้วก็ถูกปฏิเสธซ้ำๆตอนแรกน้องเจนพยายามทำตัวให้เข้มแข็งบอกกับทุกคนว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เจอแต่จริงๆแล้วข้างในมันกำลังรู้สึกแย่มากท้อแท้สับสนเสียความมั่นใจไปหมดเลยจนวันหนึ่งที่เธอนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องแล้วเธอก็ตัดสินใจหยุดต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองเธออนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเศร้าร้องไห้ระบายความอัดอั้นออกมาทั้งหมดพอได้ปลดปล่อยอารมณ์ออกมาจนหมดเธอกลับรู้สึกโล่งขึ้นมากเหมือนมีพื้นที่ว่างในใจให้คิดอะไรใหม่ๆแทนที่จะเอาพลังงานไปสู้กับความรู้สึกตัวเองเธอกลับเอาพลังงานนั้นมาใช้ในการหาวิธีใหม่ๆในการสมัครงานปรับปรุงเรซูเม่หาคอร์สเรียนเพิ่มทักษะจนสุดท้ายเธอก็ได้งานที่มั่นคงและตรงกับความสามารถของเธอครับการยอมรับว่าเรากำลังรู้สึกไม่โอเคไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอครับแต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้เราได้ทำความเข้าใจตัวเองได้เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องเยียวยาและอะไรคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากมันครับการอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกเจ็บปวดบ้างมันคือการเริ่มต้นของการฮีลใจตัวเองครับ 2. ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้วหันมาโฟกัสสิ่งที่ทำได้ชีวิตมันก็เหมือนเกมหมากรุกนั่นแหละครับบางตาเราเดินพลาดบางตาคู่แข่งเดินดีกว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้หรอกครับสิ่งที่เราทำได้คือการยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และหันมาโฟกัสในสิ่งที่เราทำได้สมมุติว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเจอกับปัญหาทางการเงินที่หนักหน่วงมากๆจนรู้สึกว่าหมดหวังไปหมดแล้วลองถามตัวเองนะครับว่าตอนนี้เราควบคุมอะไรได้บ้างเราอาจจะควบคุมไม่ได้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีเงินก้อนโตหล่นมาจากฟ้าแต่เราควบคุมได้ว่าจะบริหารจัดการค่าใช้จ่ายที่มีอยู่อย่างไรจะหารายได้เสริมได้อย่างไรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินอย่างไรหรือจะลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้บ้างผมเคยได้ยินเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่ชื่อคุณสมชายครับคุณสมชายเป็นเจ้าของร้านอาหารเล็กๆที่กำลังจะไปได้สวยแต่พอเจอสถานการณ์โควิด -19 เข้าไปลูกค้าหายรายได้ไม่มีร้านต้องปิดชั่วคราวคุณสมชายเครียดมากเฝ้าแต่คิดว่าทำไมต้องเป็นเขาทำไมโควิดต้องมาเกิดเขานั่งดูข่าวสารบ้านเมืองด้วยความกังวลใจทุกวันจนไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยแต่แล้ววันหนึ่งที่ภรรยาของคุณสมชายก็พูดขึ้นมาว่าพี่สมชายคะเราควบคุมไม่ได้หรอกครับว่าโควิดจะจบลงเมื่อไหร่แต่เราควบคุมได้ว่าจะทำยังไงให้ร้านของเราอยู่รอดได้ในตอนนี้
คำพูดนี้เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจคุณสมชายเลยเขานั่งลงคิดแล้วก็เริ่มลงมือทำสิ่งที่ควบคุมได้เขาหันมาทำอาหาร Delivery ปรับเมนูให้เข้ากับสถานการณ์ทำโปรโมชั่นน่าสนใจพยายามสร้างช่องทางออนไลน์เพื่อเข้าถึงลูกค้ามากขึ้นถึงแม้จะไม่ได้เงินเท่าเดิมแต่เขาก็ยังสามารถประคับประคองร้านให้อยู่รอดได้และเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลงร้านของเขาก็กลับมาคึกคักอีกครั้งแถมยังมีฐานลูกค้าออนไลน์เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยบางครั้งการมัวแต่จมอยู่กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มันกินพลังงานเราไปโดยไม่ใช่เหตุลองเปลี่ยนมุมมองหันมาดูว่ามีอะไรที่เรายังทำได้บ้างแล้วลงมือทำมันอย่างเต็มที่ครับ 3. ขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอายครับสังคมเราปลูกฝังให้เราเป็นคนเข้มแข็งพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดจนบางทีเราก็ลืมไปว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอายครับแต่คือการแสดงออกถึงความกล้าหาญและความเข้าใจในข้อจำกัดของตัวเองครับเวลาที่เราจมดิ่งลงไปมากๆการมีใครสักคนยื่นมือเข้ามาช่วยหรือแค่รับฟังเรามันก็เหมือนกับมีเชือกมาช่วยดึงเราขึ้นจากบ่อโคลนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทครอบครัวผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตหรือแม้แต่กลุ่มคนที่เจอสถานการณ์คล้ายๆกันการเปิดใจพูดคุยระบายความรู้สึกออกไปมันช่วยลดภาระในใจเราได้เยอะเลยนะครับผมเคยอ่านเรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่งที่ต้องดูแลลูกเล็กๆคนเดียวสามีเสียชีวิตกระทันหันเธอต้องแบกรับภาระทุกอย่างไว้คนเดียวทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องลูกจนวันหนึ่งเธอก็รู้สึกเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่ามันหนักจนทนไม่ไหวเธอรู้สึกผิดที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเพราะกลัวว่าจะทำให้คนอื่นลำบากแต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจไปปรึกษาจิตแพทย์เพื่อขอคำแนะนำในการจัดการกับความเครียดและความรู้สึกผิดการได้พูดคุยกับจิตแพทย์ทำให้เธอได้ระบายความในใจได้รับคำแนะนำดีๆที่ช่วยให้เธอจัดการกับอารมณ์ได้ดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดคือจิตแพทย์ช่วยให้เธอเข้าใจว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือการรักตัวเองอย่างหนึ่งครับและเมื่อเธอเปิดใจบอกเพื่อนๆและครอบครัวเกี่ยวกับปัญหาที่เธอเจอเธอก็ได้รับการสนับสนุนและความช่วยเหลือมากมายอย่างไม่คาดคิดเลยครับจำไว้นะครับเราไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวครับการแบ่งเบาภาระให้คนอื่นช่วยแบกบ้างมันไม่ได้ทำให้เราดูแย่ลงเลยครับแต่มันกลับทำให้เรามีพื้นที่ในใจมากขึ้นที่จะฟื้นฟูตัวเองครับ 4. โอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบและเรียนรู้จากมันไม่มีใครในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบหรอกครับและชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปบางครั้งเราก็เจอเรื่องผิดพลาดล้มเหลวหรือทำอะไรไม่ได้ดั่งใจไปซะทุกอย่างการที่เราเรียนรู้ที่จะโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองและของชีวิตมันคือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความคาดหวังที่ไม่มีอยู่จริงครับบางคนมักจะกดดันตัวเองให้ต้องเก่งต้องดีต้องประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องจนเมื่อเจอกับความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็รู้สึกเหมือนโลกถล่มหรือรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไปเลยผมมีเรื่องของเพื่อนผมคนหนึ่งครับชื่อโจ้เป็นคนเก่งมากเรียนได้เกรดดีมาตลอดพอเรียนจบก็คาดหวังว่าจะต้องได้ทำงานในบริษัทใหญ่ๆเงินเดือนสูงๆแต่กลายเป็นว่าเขาหางานยากมากและงานที่ได้ก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาใฝ่ฝันตอนแรกโจ้รู้สึกแย่มากเขารู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวไม่เป็นไปตามที่เขาตั้งใจไว้แต่หลังจากที่เขาได้คุยกับโค้ชพัฒนาตนเองโค้ชบอกกับโจ้ว่าโจ้รู้ไหมว่าความผิดพลาดและอุปสรรคในวันนี้คือบทเรียนอันล้ำค่าที่จะทำให้โจ้เติบโตขึ้นในวันหน้าโจ้ลองกลับมามองย้อนดูสิ่งที่เขาเจอเขาก็พบว่าการที่เขาไม่ได้งานในฝันมันทำให้เขาได้มีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่จำเป็นต่อการทำงานในอนาคตทำให้เขาได้รู้จักผู้คนในวงการอื่นๆที่เขาไม่เคยคิดจะรู้จักมาก่อนและที่สำคัญที่สุดคือเขารู้สึกสบายใจมากขึ้นกับการเป็นตัวเองไม่ต้องสมบูรณ์แบบในทุกเรื่องก็ได้ขอแค่เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก้าวต่อไปข้างหน้าก็พอความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลวครับแต่มันคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปอีกขั้นครับจงโอบกอดมันไว้แล้วเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นใจ 5. สร้างพื้นที่แห่งความสุขเล็กๆในใจตัวเองเวลาที่ชีวิตติดลบมากๆสิ่งที่เรามักจะลืมไปคือการสร้างพื้นที่แห่งความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันครับบางทีเราก็จมอยู่กับปัญหามากเกินไปจนลืมไปว่ายังมีสิ่งดีๆรอบตัวเราอีกมากมายที่สามารถทำให้เรายิ้มได้พื้นที่แห่งความสุขนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลยครับอาจจะเป็นการฟังเพลงโปรดจิบกาแฟแก้วโปรดอ่านหนังสือที่ชอบดูซีรีส์ตลกๆคุยกับคนที่เรารักออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะหรือแม้แต่การได้นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่
ผมนึกถึงเรื่องของคุณป้าสายไหมครับคุณป้าสายไหมเป็นแม่บ้านวัยเกษียณที่ต้องอยู่คนเดียวลูกๆไปทำงานต่างจังหวัดเธอรู้สึกเหงาและเบื่อหน่ายกับชีวิตมากจนวันหนึ่งหลานสาวของเธอชวนไปเรียนถักไหมพรมคุณป้าก็ลองไปเรียนดูแรกๆก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่พอได้ลองทำไปเรื่อยๆเธอก็พบว่าการได้นั่งถักไหมพรมได้สร้างสรรค์ผลงานสวยๆด้วยมือตัวเองมันทำให้เธอมีความสุขมากตอนนี้ทุกเช้าคุณป้าจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสเธอตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้นั่งถักไหมพรมเธอถักเสื้อถักหมวกถักผ้าพันคอแจกจ่ายให้ลูกหลานและเพื่อนบ้านจนกลายเป็นความสุขเล็กๆในแต่ละวันที่ทำให้ชีวิตของเธอมีสีสันขึ้นมาอีกครั้งเธอค้นพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งของหรือคนรอบข้างเสมอไปแต่มันอยู่ที่การที่เราได้ทำอะไรบางอย่างที่เรามีความสุขและได้เห็นคุณค่าของตัวเองจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นอย่ารอให้ปัญหาหมดไปก่อนแล้วค่อยมีความสุขนะครับลองหาความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันแล้วเติมพลังใจให้ตัวเองอยู่เสมอครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับ5วิธีฮีลใจให้ฟูเมื่อชีวิตดันติดลบหวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้รับพลังบวกและได้มุมมองใหม่ๆกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยว่าความมืดมิดไม่ได้คงอยู่ตลอดไปและแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั้นอยู่ที่ใจเราเองครับไม่ว่าตอนนี้ชีวิตจะติดลบไปเท่าไหร่ขอแค่เรายอมรับความรู้สึกตัวเองปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้กล้าที่จะขอความช่วยเหลือโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบและสร้างพื้นที่แห่งความสุขเล็กๆในใจตัวเองได้เราก็จะกลับมายืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนครับสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำคมที่ผมชอบมากๆครับความเจ็บปวดคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ความทุกข์ทรมานเป็นทางเลือกที่จะเรียนรู้เลือกที่จะเติบโตเลือกที่จะฮีลใจตัวเองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบพอดแคสต์เหมียวเมาส์ Better Me และอยากให้เหมียวเติมใจมีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และที่สำคัญที่สุดคือกดแชร์ส่งต่อพลังใจดีๆนี้ไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆที่กำลังต้องการกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้เหมียวเติมใจและเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ